ผู้บรรยายสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speedster Squad วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปชมหนึ่งในรถสปอร์ตระดับตำนานจากอเมริกา 1970 Chevrolet Corvette SS 396 นี่คือโฉม C3 ของ Corvette ที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวกับเส้นสายที่โค้งมุ่นดุดันและทรงพลังยุค 70 ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าสติงเกรย์คันนี้รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.5 ลิตรหรือที่แฟนเรียกว่า Big Block 396ให้พละกำลังกว่า350แรงม้าแรงบิดทะลุ500นิวตันเมตรเสียงคำรามของมันบอกเลยว่าใครได้ยินต้องเหลียวมองสมรรถนะจัดจ้านอัตราเร่ง0ถึง100ประมาณ6วินาทีในยุคนั้นถือว่าเร็วมากแอร์มันยังส่งผ่านกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา4สปีดสำหรับคนรักการขับขี่แบบคลาสสิกภายในก็ไม่แพ้กันแผงหน้าปัดออกแบบอย่างเท่มีมาตรวัดเต็มพิกัดเบาะหนังแท้ท่านั่งขับสปอร์ตเต็มรูปแบบแต่ก็ยังให้ความสบายสำหรับการขับระยะไกลและที่ขาดไม่ได้เลยคือไฟท้ายทรงกลมคู่สุดคลาสสิกที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Corvette มาจนถึงทุกวันนี้ 1970 Corvette SS 396 คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ครบพลังความสวยงามและตำนานถ้าคุณคือสายอเมริกันมัสเซิลคาร์ตัวนี้คือต้องมีในฝันผู้บรรยายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Speedster Squad แล้วพบกันใหม่กับรถแรงๆอีกมากมาย